여러분 안녕하십니까? ครับสวัสดีครับ 네, 만나서 반갑습니다. ยินดีที่ได้พบกันนะครับ 지난번에도 태국에 잠깐 왔는데 ครั้งที่แล้วก็ได้มาประเทศไทยแป๊บหนึ่งนะครับผม 다시 초청해 주셔서 고맙습니다. รู้สึกขอบคุณมากเลยที่ได้เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ 먼저 우리 성경 보시겠습니다. ครับเราจะดูในพระคัมภีร์กันก่อนนะครับ 레위기 1장 1절부터 9절까지 보시겠습니다. ครับจะดูในพระคัมภีร์เลวีนิตินะครับบทที่1นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง9ครับผมในพระคัมภีร์เลวีนิตินะครับบทที่1ตั้งแต่ข้อที่1ถึง9นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับพระเจ้าทรงเรียกโมเสสตรัสกับท่านจากเต็นท์นัดพบว่าจงพูดกับคนอิสราเอลและกล่าวแก่เขาว่าเมื่อคนใดในพวกท่านนำเครื่องบูชามาถวายพระเจ้าให้นำสัตว์เลี้ยงอันเป็นเครื่องบูชาของท่านมาจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะถ้าเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องเผาบูชามาจากฝูงโคก็ให้เขานำสัตว์ตัวหนึ่งตัวผู้ที่ไม่มีตำหนิให้เขานำเครื่องบูชานั้นมาที่ประตูเต็นท์นัดพบเพื่อให้เขาเป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าให้เขาเอามือวางบนหัวสัตว์ซึ่งเป็นเครื่องเผาบูชานั้นและเครื่องเผาบูชานั้นจะเป็นที่ทรงโปรดปรานเพื่อทำการลบมลทินของผู้นั้นแล้วให้เขาฆ่าโคตัวผู้นั้นต่อพระพักตร์พระเจ้าฝ่ายบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะถวายเลือดและเอาเลือดมาประพรมที่แท่นและรอบแท่นบูชาซึ่งอยู่ตรงประตูเต็นท์นัดพบและให้เขาถลกหนังเครื่องเผาบูชานั้นออกเสียแล้วตัดเป็นท่อนๆและบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะก่อไฟที่แท่นและเลียงฟืนบนไฟและพวกบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะวางท่อนเนื้อหัวและไขมันตามลำดับไว้บนฟืนบนไฟที่แท่นบูชาแต่ให้เขาเอาน้ำล้างเครื่องในและเขาขาสัตว์เสียแล้วปุโรหิตจึงเผาของทั้งหมดบนแท่นเป็นเครื่องเผาบูชาเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า 자, 우리는 사람으로 태어났습니다. ครับพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับ 여러분 사람 맞지요? ทุกท่านใช่มนุษย์ใช่ไหมครับเอบัสมิดา 여러분 사람이 짐승하고 다른 것은 สิ่งที่มนุษย์กับสัตว์แตกต่างกันก็คือ 우리는 하나님의 형상대로 지음을 받았습니다. เราได้ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายาของพระเจ้าครับ 여러분 짐승은 이제 육체로 만족을 주면 굉장히 만족을 해요. อย่างสัตว์เนี่ยถ้าให้ความพอใจทางเนื้อหนังทางกายเนี่ยจะรู้สึกดีครับ 정말 그지 먹는 것만 배불리 주면 굉장히 만족해요. แค่ให้ของกินมันจะพึงพอใจมากครับ 여러분 우린 사람인데 แต่ว่าเราเป็นมนุษย์ครับ 여러분 먹는 것만 진짜 원하는 거 다 주면 여러분 만족하겠어요? ถ้าให้แต่ของกินตามที่เราต้องการแล้วเราจะพึงพอใจไหมครับ 이 수양에 와가지고 먹는 거 막 너무 잘해줬어요. สมมติว่ามางานอบรมที่นี่แล้วการกินอาหารเนี่ยดีมากเลย 아 수양에 갔다 오니까 진짜 맛있는 거 너무 많이 주더라. พอไปงานอบรมแล้วให้ของอร่อยกินเยอะมากเลย 그것만 만족하면 수양에 의미가 있습니까? ถ้าพอใจแค่เรื่องนี้มันจะมีประโยชน์กับงานอบรมไหมครับ 여러분 사람은 이제 육체로 만족하는 게 사람이 아니고 มนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่พึงพอใจทางกายเท่านั้นนะครับ 정말 사람 마음에 하나님이 마음에 이제 하나님을 마음에 두었을 때 사람은 만족해요. แต่มนุษย์เนี่ยเมื่อตอนที่ได้เก็บพระเจ้าไว้ในใจตอนนั้นมนุษย์จะพึงพอใจค 왜 รับ 그분이 우리를 만들었고 ทำไมท่านนั้นถึงได้สร้างเราขึ้นมา 그분이 우리를 지었고 และสร้างพวกเรา 그분이 우리 인생의 주인이기 때문입니다. เพราะว่าท่านนั้นเป็นเจ้านายในชีวิตของเราครับ 그래서 우리 이제 사람으로 태어났는데 เราก็เลยเกิดมาเป็นมนุษย์ครับ 그 사람은 이제 우리가 이 땅에 살면서도 เมื่อตอนที่มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เอง 행복하게 살아야 돼요. ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 맞아요, 안 맞아요? ถูกไหมครับ 여러분 정말 우리가 사람으로 태어났다. การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ครับ 우리는 행복하게 살아야 되고 เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 행복할 의무가 있어요. แล้วมีหน้าที่ที่จะต้องมีความสุข 왜냐면 하나님이 우리 사람 지으실 때 เพราะตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา
행복하도록 지으셨어요. สร้างให้มีความสุขครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 여러분 예를 들어서 여러분이 이제 아침에 일어날 때 สมมุตินะครับสมมติตอนที่ทุกท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้า 나 어제 하루 너무 행복했어. โอ้ยเมื่อวานรู้สึกมีความสุขมากเลย 오늘도 진짜 행복할 걸 생각하니까 너무 좋아. เมื่อคิดว่าวันนี้จะมีความสุขด้วยรู้สึกดีมากเลย 여러분 매일매일 우리가 행복을 느끼면 좋아요 안 좋아요? การที่เราจะรู้สึกถึงความสุขทุกๆวันดีไหมครับ 근데 사람들이 이제 살아가는 걸 보면 แต่เมื่อเห็นการใช้ชีวิตของมนุษย์ครับ 우리나라도 이제 교도소가 차고 넘쳐요. อย่างประเทศเกาหลีเราก็มีเรือนจำเยอะครับ 요즘 정신병자가 굉장히 많아졌어요. จะมีคนที่ไม่ดีทางด้านสติเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับ 여러분 사람으로 태어나가지고 เราเกิดมาเป็นมนุษย์ 이제 죄를 짓고 และกระทำบาป 교도소에 갔다. แล้วเข้าไปในเรือนจ 한 번 교도소 발을 이제 딛기 시작하면 ำเมื่อเริ่มที่จะเข้าไปในเรือนจำครั้งหนึ่ง 계속 교도소 가야 돼요. จะไปในเข้าไปในเรือนจำอีกเรื่อยๆครับ 또 정신병원에 가기 시작하면 และเมื่อเริ่มเข้าไปในโรงพยาบาลทาง 한 번 สติ 정신병원에 들어가면 เมื่อเข้าไปทางโรงพยาบาลทางจิต 절대로 빠져나올 수 없어요. จะไม่สามารถออกมาได้เด็ดขาดครับ 그리고 이제 평생 교도소나 정신병원에 가 있다. จะต้องไปอยู่ในเรือนจำหรือโรงพยาบาลทางด้านจิตตลอดชีวิต 그리고 사람으로 태어난다는 게 뭐가 의미 있어요? ถ้าอย่างนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์จะมีประโยชน์มีความหมายอะไรค 근데 รับ 사람들이 교도소 가려고 합니까? แต่คนอยากจะเข้าเรือนจำกันไหมครับ 누가 정신병원에 가려고 합니까? มีใครคิดที่จะเข้าโรงพยาบาลทางด้านจิตไหมครับ 나는 교도소 가서 살아야지. เฮ้ยฉันจะไปอาศัยในโรงพยาบาลจิต 나는 ทางจิตดีกว่า 정신병원에 가서 살아야지. ฉันจะอาศัยในเรือนจำดีกว่า 여러분 이런 사람 있어요? มีคนแบบนี้ไหมครับ 없는데 왜 많이 가죠? ไม่มีแต่ทำไมไปกันเยอะล่ะครับ 왜 정신병원 저렇게 많이 가요? ทำไมถึงไปโรงพยาบาลทางด้านจิตกันเยอะอย่างนี้ล่ะครับ 왜 교도소를 저렇게 많이 가요? ทำไมถึงไปเรือนจำกันเยอะอย่างนี้ล่ะครับ 또 마약하는 사람, ไม่ว่าจะเป็นคนที่เสพ 또 ยา 사람이 살다 보면 เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิต 이혼도 하고 มีการหย่าร้างด้วย 자살도 하고 มีการฆ่าตัวตาย 이런 것들이 우리를 굉장히 불행하게 만들어요. สิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเราไม่มีความสุขมากๆครับ 여러분 누가 자살하고 싶어 합니까? มีใครล่ะครับที่อยากจะฆ่าตัวตายล่ะครับ 여러분 내 가정 이제 우리 가정에 누가 자살했다. สมมติว่ามีคนในครอบครัวเราคนหนึ่งฆ่าตัวตาย 누가 이혼했다. หรือว่ามีคนหย่าร้าง 본인뿐만 아니라 ไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับ 가정도 다 파괴가 돼요. คือทั้งครอบครัวครับมันแตกสลายหมดเลยครับ 왜 우리 인생이 이래 됐어요? ทำไมชีวิตเราเป็นอย่างนี้ล่ะครับ 분명히 우리는 행복해야 되는데 จริงๆเราต้องมีความสุขสิครับ 하나님이 우리 인생을 행복하도록 만들었는데 พระเจ้าสร้างมนุษย์เราให้เรามีความสุ 여러분 ข 주변을 둘러보세요. เราลองมองดูรอบข้างดูสิครับ 전쟁도 많이 나고 มีสงครามก็เยอะ 내 원하는 대로도 안 되고 และก็ไม่ได้เป็นไปตามใจของเรา 내가 왜 인생으로 태어났어? อ๋อทำไมเราถึงเกิดมาในชีวิตแบบนี้ 차라리 죽는 게 낫겠다. อ๋อแบบนี้ตายจะดีกว่า 저 그런 사람도 참 많아요. มีคนแบบนี้ก็เยอะครับ 정말 그러면 우리가 어떻게 하면 행복해질까? ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำยังไงถึงจะมีความสุขครับ 무엇이 우리로 불행하게 했냐? อะไรทำให้เราไม่มีความสุขครับ 여러분 그걸 정확하게 알아야 돼요. ต้องรู้เรื่องนี้อย่างชัดเจน 자, ครับ 여기 우리가 앉아 있지만 เรานั่งกันอยู่ที่นี่ครับ 다 행복을 원해요. แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขครับ 막 이제 결혼해가 꿈을 꾸고 ตอนที่เราแต่งงานใหม่ๆ เรามีความฝัน 좋은 남자, 좋은 여자를 만나고 ได้พบกับผู้ชายที่ดีผู้หญิง 좋은 ที่ดี 집에 이제 살고 แล้วอยู่อาศัยในบ้านที่ 좋은 ดี 차를 타고 다니고 ขับรถที่ดี 다 행복을 원하는데 คนทุกคนต้องการไปสู่ความสุข 인생을 살아보면 แต่เมื่อใช้ชีวิต 원치 않는 곳으로 흘러가요. เราไหลไปในที่ที่เราไม่ต้องการครับ 왜 내가 교도소 왔지? ทำไมฉันต้องเข้ามาอยู่ในคุก 왜 내가 자살했지? ทำไมฉันถึงฆ่าตัวตาย 야, 내가 이혼하다니. ฉันเนี่ยนะต้องหย่าร้าง 그건 남의 이야기가 아니에요. มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นครับ 우리 가까이 그런 거 너무 많아요. เพราะมีคนแบบนี้อยู่ใกล้รอบตัวเราเยอะมากเลยครับ 여러분 맞습니까? ถูกไหมครับสมิดา 여러분 우리는 사람이에요. เราเป็นมนุษย์ครับ 행복하게 살아야 돼요. เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 하나님이 행복하게 만들어 놨다니까. พระเจ้าทรงทำให้เราได้มีความสุขแล้วครับ 그럼 어떻게 하면 이제 행복하게 사는지를 모르는 거예요. แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 제가 이런 이야기를 하려고 이제 이야기를 꺼냈는데. ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอยากจะพูด 자, ถึง 한번 เรื่องนี้ 이야기를 นะค 한번 รับ 시작해 보십시다. งั้นเราจะมาเริ่มเรื่องนี้กันครับ
여러분 사람이 이제 건강한 사람이 있고 병이 드는 사람이 있어요. เมื่อเราจะมีคนที่สุขภาพแข็งแรงแล้วมีคนที่เป็นโรคครับ 어떤 사람은 진짜 나이가 70이 되었는데도 병원에 안 가본 사람이 있다 그러더라고요. บางคนเนี่ยอายุ70แล้วก็จริงครับแต่ไม่เคยไปโรงพยาบาลก็มีครับ 이야, 저 사람 진짜 건강하네. โอ้โหคนนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากเลย 나이가 얼마 안 됐는데도 ทั้งที่อายุบางคนไม่เยอะเลยนะครับ 자주 병치레하는 사람이 있어요. แต่มีคนที่ป่วยบ่อยๆครับไปรักษาบ่อย 그럼 어떤 사람이 병이 들고 어떤 사람이 이제 건강하냐? ๆงั้นคนแบบไหนที่ป่วยและคนแบบไหนที่แข็งแรง 자, 우리 몸을 향하여 찾아오는 병 이제 바이러스가 많아요. จะมีเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยเยอะครับ 감기 바이러스, ไม่ว่าจะเป็น 암 เชื้อหวัด 바이러스, หรือว่าเชื้อมะเร็ง 에볼라 바이러스, หรือว่าจะเป็นเชื้อเอโบลา 또 건강에 어떤 바이러스가 있습니까? และช่วงนี้มีเชื้ออะไรอีกครับ 코로나 바이러스. เชื้อโควิด 요즘도 자꾸 코로나 바이러스 이제 생기죠, 그죠? ช่วงนี้เองก็ยังมีเชื้อโควิดเกิดขึ้น 여러분 เรื่อยๆถูกไหม 바이러스는 ครับ 병균인데 เชื้อก็คือเป็นเชื้อโรคครับ 여러분 이제 이 몸을 향해서 병균이 많이 쳐들어와요. คือจะมีเชื้อโรคเนี่ยบุกเข้ามาในร่างกายเราเยอะมากๆครับ 놓고 하고 쳐들어오는 게 아니고 ไม่ได้เคาะประตูก่อนบุกนะครับ 그냥 쳐들어와요. อยู่ดีมาบุกเฉยเลยครับ 그럼 어떤 사람의 병이 걸립니까? งั้นคนแบบไหนที่จะเป็นโรคล่ะครับ 또 어떤 사람 병에 걸려가지고 저 죽음까지 이제 맞이해요. อย่างคนบางคนเป็นโรคไปถึงตายก็มีครับ 여러분 이제 우리가 코로나 바이러스 다 알죠, 그죠? เรารู้จักโรคโควิดกันทุกคนถูกไหมครับ 코로나 바이러스가 왔을 때 เมื่อตอนที่โควิดมา 어떤 사람이 많이 코로나에 걸렸습니까? คนไหนครับที่เขาเป็นโควิดกันเยอะครับ 어떤 사람이 많이 죽었어요? คนประเภทไหนครับที่ตายกันเยอะครับ 대답을 잘 안 하시네. ครับรู้สึกไม่ค่อยตอบกันเลยนะครับ 나이 든 사람. คนที่อายุมากครับ 이제 나이가 들면 면역이 약해져요. เมื่ออายุมากแล้วภูมิคุ้มกันจะต่ำครับ 여러분 우리 몸을 하나님이 너무 잘 만들어 놨어요. พระเจ้าสร้างร่างกายมนุษย์เราได้ดีมากเลยครับ 우리 몸에는 면역 세포라고 있어요. ในร่างกายมนุษย์เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันครับ 병균이 쳐들어올 때 เมื่อตอนที่เชื้อโรคบุกเข้ามา 그냥 병균이 그냥 들어오는 걸 허락하는 게 아니고 ไม่ใช่อยู่ดีอนุญาตให้เชื้อโรคมันเข้ามาครับ 막 병균이 쳐들어오자는 막 싸워요. มันจะไปสู้กับเชื้อโรคที่มาบุกเข้ามาครับ 근데 이제 우리가 암에 걸리는 사람들은 อย่างคนที่เป็นโรคมะเร็ง 나에게도 이제 암 바이러스가 안 쳐들어오는 게 아니에요. มันไม่ใช่ว่าเชื้อมะเร็งเนี่ยมันไม่บุกเข้ามาในตัวของคนทุกคนนะครับ 암에 안 걸렸다는 것은 แต่การที่เราเป็นโรคมะเร็งมันหมายความว่า 정말 바이러스를 이겼다는 거예요. คือเมื่อตอนที่เชื้อโรคชนะมันเป็นอย่างนั้นครับ 이제 코로나 바이러스가 왔는데 อย่างเชื้อโควิดเข้ามาครับ 막 싸웠어요. สู้กับมันครับ 이제 져버리면 병에도 걸리고 ถ้าแพ้ก็จะเป็นโรคนั้นครับ 더 심해져 버리면 และถ้าอาการหนักยิ่งกว่านั้น 죽음까지 찾아오잖아요. ไปถึงความตายครับ 그러니까 우리나라도 이제 나이 든 사람은 백신 맞아라. อย่างประเทศเกาหลีเราก็บอกว่าคนอายุมากต้องรับวัคซีน 면역이 약하다. เพราะภูมิคุ้มกันต่ำ 그리고 이제 건강한 사람하고 병든 사람 차이가 뭐냐면 แต่ความแตกต่างระหว่างคนเป็นโรคและคนแข็งแรงก็คือ 면역이 약한 거예요. ภูมิคุ้มกันต่ำครับ 건강한 사람에게도 바이러스 쳐들어와요. คนแข็งแรงเองก็มีเชื้อโรคบุกเข้ามาเหมือนกันครับ 병든 사람에게도 똑같이 쳐들어와요. บุกเข้ามากับคนที่เป็นโรคเหมือนกันครับ 여러분 건강하다는 것은 แต่แข็งแรงหมายความว่า 아주 면역이 강하다는 거지요. มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงมากครับ 그게 이제 우리가 이제 자세히 이제 생각해 보면 ถ้าเราคิดอย่างละเอียด 아이씨 코로나 바이러스 때문에 코로나 걸렸어. อ๋อเพราะเชื้อโควิดทำให้เราเป็นโควิด 여러분 그 말도 맞는 것 같지만 คำพูดนี้มันก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับ 몸의 면역이 약해졌다. แต่ภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนลงนั่นเองครับ 면역이 약해졌기 때문에 바이러스를 못 이겼다. เพราะภูมิคุ้มกันอ่อนลงก็เลยสู้เชื้อไวรัสไม่ได้ 그래서 병이 걸렸다. ก็เลยเป็นโรค 맞아요. ถูกหรือผิดครับ 여러분 바이러스 때문입니까? เพราะเชื้อไวรัสหรอครับ 정확하게 분석하면 แต่
แต่ถ้าดูอย่างชัดเจนอย่างละเอียด 면역이 약해진 거예요. คือภูมิคุ้มกันต่ำครับ 그래서 사람들은 이제 요즘 음식도 그죠? 그 아무렇게나 먹는 게 아니고 เพราะฉะนั้นคนเราสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่กินอาหารทุกอย่างเลยครับ 몸에 좋은 음식 먹고 แต่จะกินอาหารที่ดีต่อร่างกาย 운동도 참 많이 하고 และออกกำลังกายกันก็เยอะ 휴식도 많이 취하고 และพักผ่อนก็ให้เยอะพอดี 이제 면역을 높여서 건강하게 이제 살고 싶은 거죠. เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและอยากจะใช้ชีวิตอย่างสุขภาพแข็งแรงครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 이 대답을 잘 안 하시네요. รู้สึกไม่ค่อยตอบกันเลยนะครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 자, 제가 하는 말 이제 건강한 사람하고 병든 사람 차이 이해하셨죠? เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแล้วใช่ไหมครับ คนแข็งแรงกับคนที่เป็นโรคถูกไหมครับ 제가 왜 이야기를 먼저 꺼내냐면 ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกก็เพราะว่า 사람은 몸도 있지만 เมื่อเรามีร่างกายด้วย 마음이 있어요. แต่ก็มีจิตใจด้วยครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 이제 몸을 향해서 쳐들어오는 병균도 많지만 มีเชื้อโรคที่บุกเข้ามาทางกายเราก็เยอะนะครับ 마음을 향해서 쳐들어오는 수많은 적들이 있어요. แต่จะมีศัตรูมากมายที่บุกเข้ามาในใจของเราด้วย 제일 먼저 이제 생각. อย่างแรกเลยคือความคิด 어떤 과학자는 5만 가지 생각한다 그래요. นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่าคนเราจะคิดประมาณ 50,000 อย่าง 요즘은 이제 아니야. 하루에 한 7천 가지 생각이 쳐들어와 그래요. สมัยนี้ก็จะพูดว่าไม่วันหนึ่งจะมีประมาณ 7,000 ความคิดบุกเข้ามา 그중에 85%는 부정한 생각이야. แล้วในนั้น 85% เป็นความคิดในแง่ลบ 자, 여기 여러분 지금 앉아 있지만 ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้ที่นี่ก็จริง 말씀만 다 듣는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าทุกคนฟังแต่พระคำนะครับ 수많은 생각이 쳐들어와요. จะมีความคิดมากมายบุกเข้ามาครับ 맞아요. ถูกหรือผิดครับ 그중에 85%가 부정한 생각이에요. และความคิด 85% นั้นเป็นความคิดในแง่ลบครับ 그 내가 그러려고 하지 않았는데 ทั้งที่เราก็ไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นครับ 갑자기 엄나는 생각도 일어나고 แต่อยู่ดีๆก็มีความคิดลามกเกิ 미워하는 ดขึ้น 생각도 일어나요. แล้วก็มีพวกความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นครับ 그게 녹화하고 들어오는 게 아니고 มันไม่ได้เคาะประตูเข้ามานะครับ 갑자기 생각이 쳐들어오는 อ 거예요. ยู่ดีความคิดบุกเข้ามาเลยครับ 만약 이제 그 생각이 우리 마음에 찾아왔을 때 เมื่อตอนที่ความคิดนั้นเข้ามาหาในจิตใจของเรา 그죠? 엄난한 생각이 우리 마음에 찾아왔을 때 เมื่อตอนที่ความคิดลามก 이제 마음에서 못 이기면 간음을 해요. เข้ามาในจิตใจ ถ้าเอาชนะไม่ได้จะไปล่วงประเว 자, ณีครับ 미워하는 생각이 우리 마음에 찾아왔을 때 เมื่อตอนที่ความเกลียดเข้ามาในใจเรา 마음에서 못 이기면 살인해요. ถ้าเอาชนะจากใจไม่ได้จะฆ่าคนครับ 여러분 진짜 그죠? 어마어마한 이 생각들이 이제 우리에게 찾아와요. คือมีความคิดที่มหาศาลเยอะแยะมากมาย 그 เข้ามา 사람들이 ครั 이제 บ 마음에서 이제 안 하려고 해요. และผู้คนพยายามจะไม่ทำในจิตใจครับ 그렇지만 그 생각을 이제 못 이겨가지고 แต่เอาชนะความคิดนั้นไม่ได้ครับ 행동으로 표출하는 거지요. ก็เลยออกมาเป็นการกระทำ 이제 이런 생각도 쳐들어오지만 มีความคิดเหล่านี้บุกเข้ามาก็จริง 제가 인생을 살면서 수많은 사람을 만나야 돼요. แต่เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตจะเจอกับคนมากมายด้วยครับ 이 세상에 나하고 똑같은 사람 아무도 없어요. แต่ในโลกนี้ไม่มีใครที่เหมือนกับเราสักคนครับ 저는 제 아내하고 오랫동안 살았는데 ผมอยู่กับภรรยามาเป็นเวลานานครับ 지금도 달라요. ตอนนี้เองก็ต่างครับ 사람 참 희한하죠. 하나님 혼- 만드실 때 พระเจ้าสร้างคนมาแปลกมากเลยครับ 얼굴이 별로 이제 안 큰데 คือจริงๆหน้าใบหน้าคนก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ 그 세상에 수십억 명의 사람이 있는데 แต่ในโลกนี้เนี่ยมีหลายพันล้านคนครับ 여러분 여기서도 여러분하고 똑같은 얼굴 봤어요? อย่างในที่นี้เองครับ มีใครที่เห็นคนที่มีใบหน้าเหมือนเราไหมครับ เหมือนตัวเราไหมครับ 이 도화지에 그죠? 이 요만한 도화지에 그림을 다르게 그리기가 쉽지가 않는데 การที่จะวาดรูปในกระดาษแผ่นเดียวกันเหมือน 다 달라요. ยากนะครับและต่างกันหมดเลยครับ 여러분 얼굴도 다르지만 หน้าตาเองก็ต่าง 마음도 똑같은 사람 아무도 없어요. ใจเองครับไม่มีใครที่เหมือนกันเลยครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 그 사람들이 이제 똑같지 않는 사람 때문에 เพราะที่ไม่เหมือนกัน 진짜
진짜 사람 때문에 어려움을 많이 당해요. ผู้คนจะได้รับความยากลำบากเพราะคนเยอะมากครับ 그래 부부 사이에도 같이 살면서 คู่สามีภรรยาเมื่อตอนที่อยู่ด้วยกัน 막 เองก็ 마음이 เหมือน 안 กันครับ 맞아서 막 이혼하고 ใจไม่ถูกกันก็หย่ากัน 자살하고 แล้วก็ฆ่าตัวตาย 막 직장 다니다 저 사람 때문에 너무 괴로워. เมื่อตอนไปทำงานก็บอกว่าฉันทุกข์มากเพราะคนคนนี้ 여러분 몸의 병균 종류도 많지만 แน่นอนว่าเชื้อโรคทางกายประเภท 이 เยอะมากเลยครับ 마음을 향해서 찾아오는 이 생각이나 사람이나 ไม่ว่าจะเป็นพวกความคิดหรือผู้คนที่เข้ามาทางใจ 또 야, 문제도 많이 찾아와요. หรือจะมีปัญหาเข้ามาเยอะมากเลยครับ 막 형편도 찾아오고 สถานการณ์เองก็เข้ามา 여러 가지 것들이 이제 우리 마음에 찾아올 때 มีสิ่งมากมายเข้ามาหาในจิตใจ 이겨야 행복한 거라. ต้องเอาชนะถึงจะมีความสุข 왜 우리가 불행하냐면 ทำไมเราถึงไม่มีความสุขครับ 이제 그걸 못 이길 때 교도소 가요. ตอนที่เอาชนะมันไม่ได้จะเข้าคุกค 그런 รับ 생각을 못 이길 때 이제 정신병원에 가요. เมื่อตอนที่เอาชนะความคิดนั้นไม่ได้จะเข้าไปทางโรงพยาบาลจิตทางจิตครับ 맞습니까? ผมพูดถูกไหมครับ맞습니다 자, 여러분 그런 생각을 이길 수 있습니까? แล้วทุกท่านเอาชนะความคิดนี้ได้ไหมครับ 어제도 이제 목사님이 이야기한 것처럼 เหมือนกับที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อวานครับ 여러분 이제 인생을 한번 살아보세요. ทุกท่านลองใช้ชีวิตดูครับ 마음대로 돼요, 안 돼요? เป็นไปตามใจเราไหมครับ 죄 짓고 싶다고 죄 지어집니까? อยากทำบาปก็เลยทำบาปได้ 또 죄 เหรอ 안 ครับ 짓고 싶다고 죄 안 지어집니까? งั้นไม่อยากทำบาปก็เลยไม่ทำบาปได้เหรอครับ 여러분 왜 인생이 불행하냐면 ทำไมชีวิตถึงโชคร้ายรู้ไหมครับ 이런 수많은 것들이 이제 내게 찾아왔을 때 ตอนที่มีสิ่งมากมายเหล่านี้เข้ามาหาเรา 그 한 가지 생각 때문에 แต่เพราะความคิดหนึ่งเนี่ยแหละครับ 인생 비참하게 돼요. ทำให้ชีวิตเนี่ยมันโชคร้ายมากเลยครับ 우리나라도 대통령인데 자살했고 อย่างประเทศเกาหลีเราเป็นประธานาธิบดียังฆ่าตัว 대통령 ตายครับ 서울시장도 자살했어요. ขนาดคนที่เป็นผู้ว่า 부담 시장이 부산시장인데 ผู้ว่าจังหวัดกรุงโซลยังฆ่าตัวตาย 교도소에 가 있어요. ตอนนี้ผู้ว่าจังหวัดปูซานติดคุกครับ 그 사람들이 이제 엄난한 생각 하나 못 이겨가지고 เพราะผู้คนเอาชนะความลามกไม่ได้ครับ 정말 인생으로 말하면 막 최고 같은데 คือถ้ารับเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ 그 생각 하나 못 이겨가지고 비참하게 되는 거예요. แต่เอาชนะความคิดหนึ่งไม่ได้จนทำให้ชีวิตโชคร้ายครับ 여러분 이게 굉장히 중요한 이야기죠. นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ 그 사람이 불행한 건 ที่คนไม่มีความสุข 이런 생각을 못 이기고 เพราะเอาชนะความคิดเหล่านี้ไม่ได้ 나하고 틀린 사람을 못 넘어서고 แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะก้าวข้าม 아, 저 사람 싫어. อ๋อฉันไม่ชอบคนนี้เลย 그 사마리아 여자는 이제 남편이 6이 있었잖아요. อย่างหญิงชาวสมาเรียมีสามี6 คน 자기에게 맞는 사람을 찾았는데 ได้หาคนที่ถูกใจตัวเองครับ 또 아닌 거예요. แต่ไม่ถูกอีก 또 바꿨어요. และเปลี่ยนอีก 나 예수님을 만났어요. และตอนหลังได้พบกับพระเยซู 네 남편 데려오라. ไปพาสามีของเจ้า 나 มา 남편 없어요. ฉันไม่มีสามี 네가 남편 없다는 말이 옳다. ที่เจ้าพูดว่าไม่มีสามีถูก 네가 แล้ว 남편 6이 있었다. เพราะเธอมีมา5 คนแล้ว 자, 사람 바꾼다고 해서 또 나하고 맞는 사람 나타납니까? เปลี่ยนคนไปแล้วมีคนที่ถูกกับเราเกิดขึ้นไหมครับ 여러분 불행하게 살고 싶어요? 행복하게 살고 싶어요? ทุกท่านอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรืออยากจะใช้ชีวิตอย่างโชคร้ายครับ 근데 인생이 쉽지 않다니까. แต่ชีวิตไม่ง่ายครับ 여기 이제 젊은 학생들이 많은데 ในนี้มีนักเรียนที่อายุ 한번 ไม่มากเยอะนะครับ 살아봐요. 한번 살아봐요. ลองใช้ชีวิตดูครับ 마음대로 되는가? ว่าจะเป็นไปตามใจไหมครับ 야, 나 죄 안 지어야지. อ๋อฉันต้องไม่ทำบาป 나 이렇게 살아야지. ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 그 세상의 모든 종교들은 คือทุกศาสนาในโลก 자꾸 นี้ค 우리 รับ 보고 죄 짓지 말라 그래요. จะบอกให้เราอย่าทำบาป 나보고 아내한테 잘해라 그러고 บอกให้เราทำดีกับภรร 그래 ยา 잘해주고 싶어요. เราเองก็จะทำดีครับ 아, 잘 안 돼요. แต่มันทำไม่ค่อยได้ครับ 맞아요. ถูกหรือไม่ถูกครับ 그래 인생은 한순간에 불행해지는 거예요. คือชีวิตก็เลยโชคร้ายไม่มีความสุขในช่วงขณะเดียวเลยครับ 아, 그럼 어떻게 하면 행복한데? งั้นต้องทำยังไงถึงจะมีความสุข 자, ล่ะ 아까도 이야기했지. 이겨야 돼요. เมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วนะครับ ต้องเอาชนะค 내가 รับ 아까 몸에 대한 병에 이야기한 것처럼 เหมือนกับผมพูดถึงโรคภัยทางกาย 그죠? 코로나 바이러스가 찾아와서 병에 걸린 것보다도 มากกว่าที่จะพูดว่ามีเชื้อโควิดเข้ามาเราก็เลยเป็นโควิด 내 몸에 바이러스를 이길 힘이 없으면 병에 걸리듯이
แต่ร่างกายเราถ้าไม่มีกำลังจะเอาชนะเชื้อไวรัสจะเป็นโรค 여러분이 인생 살다 보면 เมื่อเราใช้ชีวิตครับ 저 사람 때문이야. อ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้ 내게 왜 이런 문제가 왔어? ทำไมฉันต้องมาเจอปัญหานี้เนี่ย 아니에요. ไม่ใช่ครับ 여러분 마음에서 못 이겨서 그래요. ทุกท่านเอาชนะจากใจไม่ได้ก็เลยเป็นอย่า 못 งนี้ครับ 이기면 교도소 가야 돼요. ถ้าเอาชนะไม่ได้ต้องเข้าคุกครับ 못 이기면 정신병원에 가야 돼요. ถ้าเอาชนะไม่ได้ต้องเข้าไปทางโรงพยาบาล 못 ด้านจิต 이기면 ครับ 자살해야 돼요. ถ้าเอาชนะไม่ได้ต้องฆ่าตัวตายครับ 사람들은 잘못 알고 있어요. แต่คนชอบเข้าใจผิดครับ 저 사람 때문이야. เพราะคนคนนี้แหละ 바이러스 때문에 병이 걸렸죠. เป็นโรคเพราะไวรัสใช่ไหมครับ 또 대답 안 하시네. ไม่ตอบอีกแล้วนะครับ 그만해야 되겠네. ต้องเลิกพูดดีกว่านะครับ จบดีกว่า 이 정도는 대답할 수 있잖아, 그죠? ขณะนี้เราก็ตอบกันได้ถูกไหมครับ 바이러스 때문에 병에 걸렸습니까? เราเป็นโรคเพราะไวรัสหรอครับอานิมิดา 병균을 못 이겨서 병에 걸려요. เอาชนะเชื้อโรคไม่ได้เราก็เลยเป็นโรคครับ 왜 사람이 불행합니까? ทำไมคนถึงไม่มีความสุขครับ 못 이겨서 불행한 거예요. เอาชนะไม่ได้ก็เลยไม่มีความสุขครับ 반대로 이기면 행복하잖아요. แต่ถ้าพูดอีกตรงกันข้ามคือเอาชนะจะมีความสุขครับ 그 세상에는 자꾸 이제 우리 보고 이기라 그러잖아요. แต่โลกนี้จะชอบบอกให้เราเอาชนะเองครับ 근데 우리가 이제 안 하려고 하죠. เราเองก็พยายามไม่ทำมันแหละครับ 일부러 야, 너 오늘 죄 좀 지어야지. เฮ้ยวันนี้ทำบาปดีกว่าด้วยความตั้งใจไหมครับ 야, 나는 결혼하면 이혼해야지. ถ้าฉันแต่งงานไปหย่าดีกว่า 그런 사람 있어요. มีคนแบบนี้ไหมครับ 난 30세쯤 나 정신병원에 가야지. ประมาณอายุ30เข้าโรงพยาบาลบ้าดีกว่า 그런 사람 있어요? มีคนแบบนี้ไหมครับ 아무도 원하지 않는데. ไม่มีใครต้องการครับ 내가 왜 여기 와 있지? เอาทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ล่ะ 내가 자살하려고 하다니. ฉันเนี่ยนะกำลังจะฆ่าตัวตาย 비참하다. โอ้ยทำไมชีวิตน่าหดหู่แบบนี้ 진짜 인생이 그럴 때가 너무 많은 거예요. มีเยอะมากเลยครับที่ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ครับ 정말 아까도 이야기했지만 เมื่อสักครู่เองก็พูดไปแล้วนะครับ 우리는 행복해야 돼요. เราต้องมีความสุขครับ 하나님이 행복하도록 만들었어요. พระเจ้าสร้างเพื่อให้เรามีความสุขครับ 여러분이 왜 내가 불행한지 แต่ทำไมเราถึงโชคร้ายไม่มีความสุ 그걸 ข 잘 몰라서 그래요. เราไม่รู้ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ 어떻게 행복하는지를 몰라서 여러분들이 아무렇게나 살아요. เราไม่รู้ต้องทำยังไงถึงจะมีความสุขก็เลยใช้ชีวิตตามใจอะไรก็ได้ 여러분들이 이걸 잘 แต่ 배우면 ถ้าท่านเรียนรู้สิ่งนี้อย่างดีนะครับ 다 이길 수 있어요. จะสามารถเอาชนะได้ทั้งหมดเลยครับ 진짜 여러분 입에서 야, 나 이래 행복해도 되나? จากปากของท่านจะมีเสียงออกมาว่า ฉันมีความสุขขนาดนี้ 여러분 ได้ด้ว 그게 ยเหรอ 이제 성경에 써 있다니까. มันอยู่ในพระคัมภีร์นี้แหละครับ 성경을 정확하게 알면 ถ้ารู้พระคัมภีร์อย่างชัดเจน 여러분 행복하게 살 수 있어요. ทุกท่านจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 행복하고 싶지 않아요? อยากมีความสุขไหมครับผมขอจุดสมิดา 자, 내가 이제 예를 들어서 이야기해 ผม 볼게요. จะลองยกตัวอย่างพูดนะครับ 제게는 이제 아들 둘이가 있어요. ผมมีลูกชายอยู่2 คนครับ 태국 목사님도 아들 둘인 것처럼 อย่างเหมือนกับอาจารย์ประเทศไทยก็มีลูกชาย2 คน 저는 딸이 없어요. ผมไม่มีลูกสาวครับ 딸이 더 좋은데 ลูกสาวจริงๆดีกว่านะครับ 딸이 좋은 것 같아요. 아들이 좋은 것 같아요. รู้สึกว่าลูกสาวดีกว่าหรือลูกชายดีกว่าครับ딸이 좋습니다. 아들이 좋아요? ลูกชายดีกว่าเหรอครับ 태국은 아들을 좋아해요? 딸을 좋아해요? คนไทยชอบลูกสาวมากกว่าลูกชายมากกว่าครับ딸을 좋아. 딸을 좋아한다고요? ชอบลูกสาวมากกว่าเหรอครับ 제게는 아들 둘이가 있어요. ผมมีลูกชายอยู่2 คนครับ 이 아이들이 이제 어릴 때 이제 초등학교를 다녔어요. ตอนที่พวกเขายังเด็กครับเข้าไปเรียนในปฐมวัย 그 제가 서울에 살 때인데 ตอนนั้นเป็นตอนที่ผมอาศัยอยู่ที่กรุงโซลครับ 큰 아이가 초등학교 6학년이고 ลูกคนโตอยู่ป 둘째가 초등학교 3학년이었어요. .6 และคนรองอยู่ป 이제 나이가 3년 차이가 됐어요. .3 ตอนที่อายุเนี่ยห่างกัน3 ปีครับ 근데 한 날 이제 둘째 아이가 아침에 이제 학교 가야 되는데 แต่วันหนึ่งครับลูกคนรองนี้ตอนเช้าต้องไปโรงเรียน 오늘 학교 가기 싫어요. 그러는 거예요. วันนี้ไม่อยากจะไปโรงเรียน 3학년이 학교 가기 싫대요. เด็กป .3 บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนครับ 우리 깜짝 놀랐어요. ผมก็ตกใจครับ
막 뭐라고 했어요. ผมก็ว่าเขาครับ 야, 이놈 벌써부터 학교 가기 싫어해? นี่ยังไม่ทันอะไรเลยเธอยังไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเหรอ 앞으로 학교 다닐 일이 많은데 เดี๋ยวต้องไปโรงเรียนอีกเยอะเลยนะ 오늘 하루 학교 안 가면 안 돼요. วันนี้ไม่ขอไม่ไปโรงเรียนสักวันไม่ได้เหรอพ่อ 너 학교 가야 돼. เธอต้องไปโรงเรียน 아, 오늘 하루만 좀 빠지게 해주세요. ขอแค่วันนี้วันเดียวได้ไหมครับ 더 우리가 화가 나는 거예요. แล้วเขาก็พูดอย่างนี้เรื่อยๆค 너 รับ 학교 가야 돼. เธอต้องไปโรงเรียน 이제 막 우는 거예요. เขาก็เริ่มร้องไห้ครับ 정말 오늘 학교 가기 싫어요. วันนี้ไม่อยากจะไปโรงเรียนจริง 그 얘가 그냥 저렇게 이야기하는 거 아니겠다 싶어서 ๆ ผมก็รู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาคงไม่มาพูดอย่างนี้หรอก 너 왜 학교 가기 싫은지 한번 이야기해봐. งั้นไหนลองพูดมาสิทำไมเธอถึงไม่อยากไปโรงเรียน 막 울면서 이야기하더라고요. เขาก็ร้องไห้ไปพูดไปครับ 학교를 가면 ถ้าไปโรงเรียน 학교 이제 마치고 돌아올 때 เมื่อหลังเลิกเรียนและกลับมา 골목길이 있는데 จะมีสะพานครับ 5학년 깡패 같은 애가 있대요. แล้วจะมีเด็กป .5 ที่เหมือนนักเลงอยู่ครับ 그 자기는 이제 3학년인데 และเขาอยู่ป 이리 와. .3 มานี่ 너 돈 가지고 있는 거 있으면 내놔봐. มีเงินเอามา 없어요. ไม่มีครับ 이놈이 막 때리고 เอาไอ้นี่แล้วมาตีครับ 아주 괴롭히는 5학년 깡패 같은 애가 있었어요. จะมีนักเรียนคนหนึ่งที่เหมือนนักเลงและชอบมากลั่นแกล้ง 얘가 괴롭힘을 많이 당했어요. เขาก็ถูกรังแกมาเยอะครับ 오늘 틀림없이 그 애가 또 온다는 거라. แล้วเขาบอกว่าวันนี้เด็กนักเรียนที่นักเลงคนนี้ต้องมาอีก 아, แน่ 그 애 만나기 싫다는 거지. ๆแล้วไม่จะไปเจอเขา 근데 그 이야기 딱 하는데 เขาพูดเรื่องนี้ครับ 우리 큰애가 화를 내더라고요. ลูกคนโตของผมโมโหครับ 왜 너 나한테 이야기 안 했어? ทำไมเธอไม่มาบอกฉัน 이제 우리 큰애가 그때 태권도를 배웠거든요. ตอนลูกคนโตของผมกำลังเรียนเทควันโดอยู่พอ 좀 ดีครับ 싸움을 잘했어요. แล้วค่อนข้างสู้โอเคเก่งอยู่เหมือนกันครับ 왜 나한테 이야기 안 해? ทำไมเธอไม่มาบอกฉัน 막 화를 내더라고. โมโหใส่ครับ 너 나하고 학교 같이 가자. งั้นไปโรงเรียนกับฉัน 그 돌아올 때 네가 일찍 마치는데 기다려. ตอนกลับเนี่ยเธอเลิกไวกว่าใช่ไหมรอฉัน 나하고 집에 오자. แล้วกลับบ้านพร้อมกับฉัน 아, 알았어 형. ครับพี่ 그 안 그래도 이제 돌아오는데 แล้วตอนขากลับ 5학년 깡패 같은 애가 딱 나타났어요. ไปเจอเด็กป .5 ที่เป็นนักเรียนคนนี้พอดี 아, 형 쟤가 나 괴롭혔어. พี่คนนี้แหละมารังแกผม 막 형이 뛰어나갔어요. พี่ก็วิ่งไปหา 너 이 우리 동생 괴롭혔지. เธอรังแกน้องฉันใช่ไหม 너 이리 와봐. มานี่ 박살을 냈어요. ตีครับต่อยครับ 막 때려줬어요. แล้วไปต่อยยับเลยครับ 너 괴롭힐 거야 안 괴롭힐 거야? เธอจะรังแกอีกไหม 아 이제 안 괴롭힐 จะไม่รัง 거예요. แกอีกแล้วครับ 너 다시 우리 동생 괴롭히면 죽을 줄 알아. ถ้าเธอรังแกน้องฉันอีกเธอตายแน่ 아 이제 안 할게요. อ๋อจะไม่รังแกไม่ทำแล้ว 그러고 집에 왔어요. แล้วกลับมาบ้านครับ 막 웃으면서 오는 거예요. กลับมายิ้มแย้มกลับมาบ้านครับ 막 즐겁게 오는 거예요. กลับมากันสองคนอย่างสนุกสนานครับ 제가 물어봤어요. ผมก็ถามครับ 무슨 일 있었어? มีเรื่องอะไรเหรอ 형이 5학년 깡패 같은 애가 나타났는데 พี่คนโตก็พูด มีนักเลงป .5 เนี่ยโผล่มาพอดี 박살을 냈어요. และผมเนี่ยทำเขายับเลย 막 이야기하더라고. แล้วก็พูดครับ 제가 그 이야기 너무 감사한 거예요. เมื่อตอนที่ผมได้ยินเรื่องแบบนี้รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 만약에 형이 없었으면 어떻게 할 뻔했냐. ถ้าเขาไม่มีพี่จะเป็นยังไง 야 동생 한 명만 있으면 큰일 날 뻔했다. ถ้ามีแค่น้องคนเดียวโอ้ยคงจะเกิดเรื่องใหญ่เลยครับ 그래도 형이 있으니까 잘 좋네. แต่เมื่อมีพี่โอ้ยดีมากเลย 이 동생이 5학년 깡패 같은 애를 못 이겨도 ถึงน้องจะเอาชนะนักเลงป .5 ไม่ได้ 여러분 형이 이겨주니까 돼 안 돼요. แต่เมื่อพี่เอาชนะให้มันได้ไหมครับเต็มนี้ได้ 3학년 애가 이제 에이 나도 이제 태권도 배워야지. เด็กคือลูกป .3 ก็เลยงั้นฉันไปเรียนเทควันโดด้วยดีกว่า 5학년 깡패 같은 애 이겨야지. ฉันไปเรียนเทควันโดแล้วไปเอาชนะเด็กนักเลง อันเดียว คนนั้นดีกว่าไม่ได้หรอกครับ 내가 못 이겨도 ถึงเราจะเอาชนะไม่ได้ 형이 이겨주면 되는 거라. แค่พี่เอาชนะให้ก็จบครับ 맞아 맞아요. ถูกหรือไม่ถูกครับ 맞습니다. 형이 이겨주니까 เมื่อพี่เอาชนะให้ 그렇게 좋아하더라고요. เขาชอบใจมากเลยครับ 다음 날 이제 학교 가는데 วันถัดมาไปโรงเรียน 형 이제 나하고 같이 안 가도 되지? พี่ก็พูดครับ
ไม่ต้องไปกับฉันแล้วใช่ไหม 같이 안 가도 돼. อ๋อไม่ต้องไปด้วยแล้วพี่ 왜 같이 안 가도 되냐면 ทำไมถึงไม่ต้องไปด้วยล่ะครับ 옛날에는 이제 동생이 혼자 같이 보이지만 แต่ก่อนนั้นดูเหมือนน้องอยู่คนเดียวครับ 이 동생 보이지 않는 동생 뒤에 형이 있어요. แต่จะมีพี่อยู่ข้างหลังน้องคนนี้ที่มองไม่เห็นครับ 자, 왕년 깡패 가던 애 또 만났어요. แล้วก็ไปเจอนักเลงคนป .5 คนนี้อีก 동생을 괴롭힐까요? งั้นจะมารังแกน้องไหมครับ 건드리겠어요? จะมายุ่งไหมครับอานิมิดา 아, 저놈은 형이 있어. อ๋อมันคนนี้เนี่ยมีพี่ 한 사람이 걸어가는 거 보이 같은데 ดูเหมือนน้องคนนี้เดินอยู่คนเดียว 이제 동생은 한 사람이 아니고 แต่น้องไม่ใช่คนเดียว 두 사람인 แต่ 거예요. เป็นสองคน 맞습니까? ถูกไหมครับมัสมิดา 예전에는 그지 그 왕년 깡패 같은 애가 ก่อนหน้านี้คนที่เหมือนนักเลงคนนี้ป .5 3학년 혼자로 봤는데 คือไปเดินอยู่เป็นป .3 คนเดียวครับ 저놈은 형이 있네. แต่เฮ้ยมันมีพี่ 혼자가 아니네. ไม่ได้อยู่คนเดียว 이제 혼자를 만나도 ถึงจะเจอตอนที่อยู่คนเดียวนะครับ 저놈은 혼자 아니네. เขาไม่ได้อยู่คนเดียว 저는 둘이네. เขาคือสองคน 맞아 맞아요. ถูกไหมครับมัสมิดา 내가 못 이겨도 ถึงฉันจะเอาชนะไม่ได้ 형이 이겨주니까 되잖아요. เมื่อพี่เอาชนะให้ก็จบครับ 제가 거기서 뭘 발견했냐면 จากตรงนั้นสิ่งที่ผมค้นพบก็คือ 저게 믿음이구나. อ๋อนั่นคือความเชื่อนี่เอง 믿음은 두 사람이 하나가 되는 거구나. ความเชื่อคือจากสองคนเป็นหนึ่งคน 내가 못 이겨도 ถึงฉันจะเอาชนะไม่ได้ 형이 이겨주면 되구나. แต่พี่เอาชนะให้ก็จบ 여러분 믿음이다. ความเชื่อ 그 두 사람이 하나가 되는 คื 거예요. อการที่สองคนเป็นหนึ่งครับ 믿음이 없다. ไม่มีความเชื่อ 혼자라는 거예요. คือเป็นคนอยู่คน 자, เดียว 그 이야기를 한번 보십시다. เราลองมาดูเรื่องนี้กันนะครับ 우리가 전도서 3장 10절 한번 보세요. เราจะดูในปัญญาจารย์บทที่3ข้อที่10นะครับ 전도서 3장 10 잠깐만요. ในปัญญาจารย์นะครับ 죄송합니다. 4장 10절입니다. 죄송합니다. 거듭 4장 10절. ในบทที่4ข้อ 자, ที่10 4장 นะครับ 10절을 한번 띄워주세요. เดี๋ยวขอขึ้นสไลด์ด้วยนะครับ บทที่4ข้อที่10นะครับด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น 자, 이 글자를 계속 띄워주세요. ครับเดี๋ยวขึ้นสไลด์นี้เรื่อยๆต่อนะครับ 자, 여기 이제 제목 혹시 저희가 넘어지면 그랬어요. ในนี้บอกว่าด้วยถ้าคนคนหนึ่งล้มล 자, ง 저희는 한 사람이에요, 두 사람 이상이에요. คนคนหนึ่งนี้คือ1คนหรือมากกว่า1คนครับ 한 사람이에요. คนเดียวเหรอครับ 자, 그 밑에 보면 이제 홀로 있어 넘어지고 그랬습니다. และถ้าอ่านต่อบอกว่าอยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลง 자, 여기서 홀로는 한 사람이에요, 두 사람이에요. คนเดียวนี้คือ1คนหรือ2คนครับ 자, 저희는 두 사람 이상이고 คนหนึ่งนั้นเนี่ยคือหมายความ 홀로는 ว่า 이제 한 사람이죠. เกิน2คนครับ ก็ แต่ อีกหมด คนเดียวนั้นคือคนเดียว 예, 저희가 넘어지면 그랬어요. เมื่อคนหนึ่งล้มลง 자, 이 말의 의미는 มันหมายความว่า 사람은 다 넘어진다는 거예요. คนทุกคนล้มลงครับ 저희들도 넘어진다. คือคนนนคนนั้นก็เองก็ล้มลง 홀로 있어도 넘어진다. อยู่คนเดียวก็ล้มลง 여러분 사람은 안 넘어지는 사람 아무도 없다. มนุษย์ไม่มีคนไหนที่ไม่ล้มลง 맞아 맞아요. ถูกหรือผิดครับ 대통령도 자살한다. ประธานาธิบดีเองยังฆ่าตัวตาย 여러분 죄 안 짓는 사람 아무도 없다. ไม่มีใครที่ไม่ทำบาป 여러분 죄 안 짓는 사람 봤어요? ทุกท่านเคยเห็นคนไม่ทำบาปไหมครับ 실수 안 하는 사람 아무도 없다. ไม่มีใครที่ไม่ผิดพลาด 인간은 다 넘어진다. เมื่อทุกคนล้มลง 근데 너무 이제 성경을 자세히 보면 แต่ถ้าดูในพระคัมภีร์อย่างละเอียดนะครับ 저희가 넘어졌을 때 เมื่อคนหนึ่งล้มลง 하나가 그 동물을 붙들어 일으켜 주는 거예요. อีกคนหนึ่งพยุงให้ลุกขึ้น 맞습니까? ถูกไหมครับ 넘어졌는데 하나가 그 동물을 붙들어 일으켜 줬어요. เมื่อที่ล้มลงและอีกคนหนึ่งพยุงให้ลุกขึ้น 근데 홀로 있어 넘어졌어요. แต่เมื่ออยู่คนเดียวแล้วล้มลง 붙들
붙들어 일으킬 자가 없는 거예요. ไม่มีคนจะพยุงให้ลุกขึ้น 그래서 이제 화를 당한다. ก็เลยเกิดความวิบัติกับเขา 자, 사람은 다 넘어지는데 คนทุกคนล้มลงนะครับ 정말 우리 죄를 못 이기는 게 정상이고 การที่เราเอาชนะบาปไม่ได้คือปกติ 생각을 못 이기는 게 정상이고 เอาชนะความคิดไม่ได้คือปกติ 사람을 못 뛰어넘는 게 그게 인간이에요. การที่เรากระโดดข้ามไม่ได้นั่นคือมนุษย์เรา 인간은 ครั 죄 บ 짓는 게 정상이에요. มนุษย์เราการทำบาปคือปกติครั 인간은 บ 실수하는 게 정상이에요. มนุษย์เราผิดพลาดคือปกติครับ 죄 안 짓는 사람 있어요? มีคนไม่ทำบาปไหมครับ 그게 문제가 아니라 นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ 넘어졌는데 ล้มลง 붙들어 일으킬 자가 없다. แต่ไม่มีคนจะพยุงให้ลุกขึ้น 그래서 화를 당한다. ก็เลยเกิดความวิบัติ 그럼 우리의 불행이 뭐냐? งั้นความโชคร้ายของเราคืออะไรครับ 내가 죄를 지어서 불행하냐? เราทำบาปก็เลยโชคร้ายเหรอครับ 생각을 못 이겨서 불행하냐? หรือเอาชนะความคิดไม่ได้ก็เลยโชคร้ายเหรอ 사람을 ครับ 못 뛰어넘어서 불행하냐? หรือกระโดดข้ามไม่ได้ก็เลยโชคร้ายเหรอครับ 붙들어 일으킬 자가 없어 화를 당하는 거예요. ไม่มีคนจะพยุงให้ลุกขึ้นก็เลยวิบัติครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 자, 왜 불행한지 알겠어요? เข้าใจแล้วใช่ไหมครับทำไมถึงโชคร้ายไม่มีความสุข 내가 죄를 지었기 때문에 불행합니까? เราทำบาปก็เลยไม่มีความสุขหรอครับ 저 사람 때문에 불행합니까? เราไม่มีความสุขเพราะคนนั้นหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 이런 나를 붙들어 줄 자가 없기 때문에 불행한 거예요. ไม่มีความสุขเพราะไม่มีคนจะพยุงตัวเราที่เป็นอย่างนี้ให้ลุกขึ้นครับ 여러분, 우리 인생을 붙들어 주시는 분이 하나님이에요. คนที่พยุงชีวิตของเราให้ลุกขึ้นคือพระเจ้าครับ 여러분, 사람이 죄가 있다. มนุษย์เรามีความบาป 자, 많은 사람들 이제 물어봐요. คนมากมายถามครับ 죄가 있습니까? มีบาปไหมครับ 죄 있죠. 죄 없는 사람 누가 있어요? ก็ต้องมีสิใครเราไม่มีบาป 여러분, 죄가 있다는 것은 การมีบาปก็คือ 나 혼자입니다. ผมอยู่คนเดียวมันหมายถึงอ 나 ย่างนี้ครับ 홀로입니다. ฉันอยู่ด้วยตัวเอง 나 스스로입니다. 이래요. มันฉันอยู่คนเดียวโดดเดียวมันหมายถึงอย่าง 이런 นี้ครับ 불행한 인생을 살 수밖에 없는 거죠. ก็เลยได้แต่ใช้ชีวิตโชคร้ายแบบนี้ครับ 우리 인생의 불행의 원인은 ความโชคร้ายในชีวิตของเราก็คือ 죄 때문이에요. เพราะความบาป 여러분, 죄는 이사야 59장에 보면 ถ้าดูในอิสยาห์บทที่ 하나님과 우리가 나뉘어졌어요. 59พระเจ้ากับเราได้แยกออกจากกัน 다시 말하면 하나님과 우리가 끊어졌어요. คือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือพระเจ้ากับเราตัดขาดครับ 그러면서 따로가 됐어요. ตัดขาดก็เลยได้แยกออกมาเป็นเดียวๆกลายเป็นคนเดียว 자, 이 건물을 내가 이제 태국에 이 건물을 참 잘 지었어요. ที่ประเทศโบสถ์ประเทศไทยสร้างตึกได้ดีมากเลย 여기 ครับ 보니까 이제 방송 장비도 있고 พอดูที่นี่ก็มีทั้งเครื่องเสียง 에어컨도 있고 มีทั้งแอร์ 좋은 장비를 다 들여놨어요. มีพวกอุปกรณ์ที่ดีมากเลยครับ 전기가 끊어지면 어떻게 되겠어요? แต่ถ้าไฟฟ้าตัดขาดมันจะเป็นยังไงครับ 아무리 건물을 잘 지어놔도 ไม่ว่าจะสร้างตึกมาดีขนาดไหน 전기가 안 들어온다. ถ้าไฟฟ้าไม่เข้ามา 사용할 수 있어요? ใช้ได้ไหมครับอัน못합니다 이걸 피부로 느끼려면 에어컨을 다 끄고 ถ้าจะให้เรารู้สึกเลยต้องปิดแอร์หมดเลยนะครับ 방송도 다 끄고 แล้วปิดเครื่องเสียงหมดเลย 여러분 안녕하십니까? สวัสดีทุกท่าน 잘 들리죠? ได้ยินใช่ไหมครับ 이 마이크 있는 거하고 없는 건 천지 차이잖아요. การมีไมค์กับไม่มีมันต่างกันมากครับ 여러분, 우리 인생은 ชีวิตของเรา 정말 우리를 만드신 분, ผู้ที่สร้างเรา 정말 우리 주인 เจ้านายของเรา 하나님하고 연결이 되어서 เมื่อตอนที่เชื่อมโยงกับพระเจ้า 하나가 돼야 되는데 ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 사단이 제일 먼저 한 일이 뭐냐면 สิ่งแรกเลยที่มารทำกับเราก็คือ 우리 마음의 연결을 끊어버렸어요. ตัดการเชื่อมโยงในจิตใจของเราออกก่อนครับ 그럼 우리는 불행한 인생을 살 수밖에 없는 거예요. งั้นเราก็ได้จะใช้ชีวิตไม่มีความสุขครับ 사람들은 그냥 죄가 있다 그래요. คนจะพูดง่ายๆครับมีบาป 죄 없는 사람 누가 있어? มีใครหรือไม่มีบาป 다 죄를 짓고 살지. ทุกคนก็ทำบาปแล้วใช้ชีวิตกัน 죄에 대해서 심각성을 못 느껴요. ไม่ค่อยรู้สึกถึงความ 여러분, ตึง 죄의 เครียดของ 삭은 บาป 사망이에요. ค่าจ้างของความบาปคือความตายครับ 사형이다. ในพระคัมภีร์บอกว่าต้องตายต้องประ 사람이 หาร 하나님이 사형 언도를 내렸는데 ได้ออกคำสั่งประหารแล้วครับ 하나님의 정하심을 알고도 ทั้งที่รู้ว่าพระเจ้าตัดสินแบบนี้แล้ว 옳다 한다 그랬어요. แต่ก็ยังบอกว่าถูกอีกครับ 성경에 죄를 죄로 여기지를 않아요. จะนับว่าความบาปไม่ใช่ความ 죄 บาป 때문에 불행해졌는데 ทั้งที่ไม่มีความสุขเพราะความบา 저 ป 사람 때문에 불행이라 그러는데
แต่กลับบอกว่าไม่มีความสุขเพราะคนนั้น 이런 형편 때문에 불행이라고. แล้วบอกไม่มีความสุขเพราะสถานการณ์ 너무 쉽게 자살하고 เขาตายกันง่ายมากเลย 너무 ครับ 쉽게 이혼해 버리고 และหย่ากันง่ายมาก 죄 때문인데 ทั้งที่เพราะความบาป 그 ครับ 죄의 문제 해결하면 ถ้าแก้ปัญหาความบาปนี้ 진짜 하나님과 연결되고 จะเชื่อมโยงกับพระเจ้าจริงๆครับ 저절로 행복이 찾아오는데 จะมีความสุขเข้ามาอัตโนมัติเลยครับ 그걸 모르면서도 ทั้งที่ไม่รู้สิ่งนี้ 여러분 죄가 얼마나 무서운지 아십니까? ทุกท่านรู้ไหมเขาความบาปน่ากลัวมากขนาดไหน 여러분 살인을 했어요. ทุกท่านครับ 그냥 여러분 그 나라에서 가만 놔둡니까? ถ้าสมมติว่าฆ่าคนแล้วในประเทศนั้นจะปล่อยคนคนนั้นไว้เหรอ 반드시 ครับ 경찰을 보내가 잡아요. จะส่งตำรวจจับทันทีครับ 반드시 그 살인한 대가를 물어요. จะได้รับผลที่เขาได้ฆ่าคนอย่างแน่นอน 반드시 ครับ 벌을 받아야 돼요. จะต้องจับเขาอย่างแน่นอนครับ 맞아 맞아요. ถูกหรือไม่ผิดถูกหรือผิดครับ 하나님은 사형 언도를 내렸어요. พระเจ้าได้ออกคำสั่งประหารแล้วครับ 죄 삭은 사망이다. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย 여러분 벌을 받는데 성경에 영영한 벌이라 그랬어요. ในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นโทษชั่วนิรันดร์ครับ 저희는 영벌에 그랬어요. บอกว่าต้องได้รับโทษตลอดครับ 영원한 지옥에 가서 영원한 벌을 받아야 ต้อง 된다니까. ไปนรกที่ชั่วนิรันดร์และรับโทษชั่วนิรันดร์ครับ 인생도 정말 행복한 인생을 못 산다니까. ทั้งที่ชีวิตก็ใช้ชีวิตไม่มีความสุขครับ 맞아 맞아요. ถูกหรือไม่ถูกครับ 이 죄가 얼마나 무서운 겁니까? ความบาปนี่น่ากลัวขนาดไหนครับ 그리고 사람들은 아무 생각 없이 죄를 죄 있죠 그래요. แต่ผู้คนชอบพูดอย่างง่ายๆออกมาก็มีบาปสิ 여러분 죄가 있다는 것은 แต่การมีบาปก็ 나 คือ 불행한 사람이에요. ฉันเป็นคนไม่มีความสุข 맞아 맞아요. ถูกไหมครับ 죄로 인해서 불행이 시작됐어요. ความโชคร้ายเริ่มต้นมาจากความบาปครับ 그 성경에 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์ 많은 사람이 행복하다고 표현을 하더라고요. ได้อธิบายว่าคนมากมายมีความสุข 여러분 그 중에 이제 다윗이라는 사람이 있어요. หนึ่งในนั้นจะมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าดาวิด 다윗은 진짜 내가 행복하다. ดาวิดบอกว่าฉันมีความสุข 진짜 다윗은 진짜 행복한 삶을 살았어요. ดาวิดได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 그럼 다윗이 제일 먼저 한 게 뭐냐? งั้นสิ่งแรกที่ดาวิดได้กระทำคืออะไรครับ 여러분 요한 그 사도행전 13장에 보면 ถ้าดูในกิจการของอัครทูตบทที่ 다윗은 13 깨달았어요. ดาวิดได้เข้าใจครับ 내가 행복하려 그러면 ถ้าฉันจะมีความสุข 정말 죄 사함을 받고 ต้องได้รับการชำระล้าง 내가 บาป 하나님과 마음을 합하고 แล้วต้องร่วมใจกับพระเจ้า 내가 하나님과 마음이 연결됐을 때 แล้วเมื่อจิตใจเชื่อมโยงกับพระเจ้า 내가 행복할 수 있어. ฉันสามารถมีความสุขได้ 제일 먼저 그걸 발견했어요. ได้ค้นพบสิ่งนี้เป็นอันแรกเลยครับ 우리 인생이 그걸 발견해야 돼요. เราต้องค้นพบสิ่งนี้ในชีวิตครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ맞습니다 여러분 내가 이런 가난한 나라에 태어나서 불행해. อ๋อฉันเกิดในประเทศที่ยากจนฉันก็เลยโชคร้าย 나는 흙수저라서 불행해. อ๋อครอบครัวของเรายากจนฉันก็เลยโชคร้าย 나 저 사람 때문에 불행해. อ๋อฉันโชคร้ายไม่มีความสุขเพราะคนคนนี้ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ맞습니다 죄 때문이에요. เพราะความบาปครับ 죄는 우리가 죄가 있다 이 말은 ฉันมีบาปคือหมายความว่า 나는 하나님하고 연결이 끊어졌어요. ฉันตัดขาดจากพระเจ้าแล้ว 난 넘어져도 도와줄 자가 없어요. ฉันล้มลงก็ไม่มีใครช่วย 나는 하나님께로부터 받을 수가 없어요. ฉันไม่สามารถรับอะไรจากพระเจ้า 그걸 정확하게 깨달아야 되는 거예요. ต้องเข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจนครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 그래서 다윗은 제일 먼저 하나님하고 마음을 합했어요. เพราะฉะนั้นดาวิดก็เลยร่วมใจกับพระเจ้าเป็นสิ่งแรกเลยครับ 다윗의 삶을 보면 เมื่อดูชีวิตของดาวิด 하나님이 어디를 가든지 여호와께서 이기게 하셨다 그랬어요. ไม่ว่าจะไปไหนพระเยโวาทรงให้เขาชัยชนะ 다윗이 전쟁에 나가서 เมื่อดาวิดออกไปสู้รบ 다른 나라하고 싸울 때 เมื่อตอนที่สู้กับประเทศอื่น 진짜 나하고 맞지 않는 사람을 만났을 때 เมื่อตอนที่เจอกับคนที่ไม่ถูกกับตัวเอง 자기를 죽이려고 하는 사울을 만났을 เจอกับซาอูลที่พยายามจะฆ่าตัวเอง 때 자기를 대적한 그 아들 압살롬을 만났을 때 เจอกับลูกของตัวเองที่ชื่อว่าอับซาลูมที่พยายามต่อต้านตัวเอง 다윗은 어려움도 많이 겪고 ดาวิดได้พบกับความยากลำบากก็เยอะ 문제도 많이 찾아왔지만 มีปัญหาเข้ามาก็เยอะ 하나님이 다윗을 다
이기게 하셨어요. แต่พระเจ้าทรงทำให้ดาวิดชัยชนะทุกอย่างเลยครับ 아까 이겨야 건강하다 그랬죠? เมื่อสักครู่บอกว่าต้องชนะถึงจะมีความ 이겨야 สุขถูกไหมค 행복하다 รับ 그랬죠? ได้บอกว่าต้องชนะถึงจะบริสุทธิ์ 다윗은 다 이겼어요. ดาวิดได้ชนะหมดเลยครับ 누가 다 이기게 하셨냐면 ใครทรงทำให้เขาชนะ 여호와께서 다 이기게 하신 거예요. พระเยโวาห์ทรงทำให้ครับ 그럼 행복한 인생을 살 수밖에 없지요. ก็เลยได้แต่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 여러분 하나님은 다 이겨요. พระเจ้าชนะทุกอย่างครับ 죽음도 이겨요. พระชนะแม้กระทั่งความตายครับ 맞아 안 맞아요? ถูกหรือผิดครับ 여러분 그분과 마음이 연결되면 ถ้าจิตใจเชื่อมโยงกับท่านนั้น 행복할 수밖에 없지요. จะได้แต่มีความสุขครับ 나는 죄를 못 이기고 เราเอาชนะความบาป 나는 ไม่ได้ 문제를 못 이기고 เราชนะปัญหาไม่ได้ 나는 사람 못 뛰어넘고 เราชนะเอาก้าวข้ามผู้คนไม่ได้ 내가 그래도 ถึงเราจะเป็นอย่างนี้ 내가 하나님과 마음이 합해지면 แต่เมื่อจิตใจของเราร่วมกับพระเจ้า 다 이길 수 있어요. เอาชนะได้ทุกอย่างครับ 사도 바울도 그랬어요. อัครทูตเปาโลเองก็เหมือนกันครับ 그러나 이 모든 일에 우리를 사랑하시는 이로 말미암아 넉넉하게 이긴다. โดยผู้ที่ทรงรักเราเราก็เลยมีชัยชนะเหลือล้น 이 사랑하시는 이가 예수님인데 ผู้ทรงรักนี้คือพระเยซูครับ 그냥 이기는 게 아니라 ไม่ใช่ชนะเฉยๆครับ 넉넉하게 이긴다. ชนะอย่างเหลือล้นเลยครับ 좋아요, 안 좋아요? ดีหรือไม่ดีครับ좋습니다. 이런 믿음을 하나님이 우리에게 이 성경을 통해 주고 싶어하는 거예요. พระเจ้าจะให้ความเชื่อนี้กับเราโดยผ่านทางพระคัมภีร์ 여러분 ครับ 이런 믿음을 얻으면 ถ้าเราได้รับความเชื่อนี้ 우리는 진짜 행복한 삶을 살 수밖에 없어요. เราได้แต่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ 맞아, 안 맞아요? ถูกหรือผิดครับ맞습니다. 여러분 믿음은 다른 게 아니라 ความเชื่อไม่ใช่อย่างอื่นครับ 내가 혼자였다가 จากที่เราอยู่คนเดียว 하나님과 마음을 합하면 แต่ถ้าร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 하나님과 하나가 되는 거예요. ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าครับ 여러분 욥기 22장 21절을 보세요. เราจะลองดูในโยบบทที่ 21 นะครับ 욥기 22장 21절 บทที่ 22 ข้อที่ 21 นะครับโยบบทที่ 22 ข้อที่ 21 นะครับจงปรองดองกับพระเจ้าและอยู่อย่างสันติดังนั้นสิ่งที่ดีจะมาถึงท่าน 자 여기 분명하게 이야기하고 있죠. ในนี้ได้บันทึกอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ 너는 하나님과 화목하고 평안하라. ว่าจงปรองดองกับพระเจ้า 그리하면 복이 내게 และอยู่อย่างสัน 임하리라. ติดังนั้นสิ่งดี 그럼 จะมา 우리 ถึงท่าน 인생이 제일 먼저 해야 될 게 뭐예요? งั้นสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำในชีวิตคืออะไรครับ 여러분 우리가 인생으로 태어나서 ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ 제일 먼저 해야 될 건 สิ่งแรกเลยครับที่ต้องทำก่อน 하나님하고 화목해야 돼요. ต้องปรองดองกับพระเจ้าครับ 하나님하고 하나가 돼야 돼요. ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าครับ 그래 하나님하고 하나가 되기 위해서는 เพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 죄의 문제를 해결해야 돼요. ต้องแก้ไขเรื่องความบาปครับ 이 죄의 문제를 해결하면 เมื่อแก้ปัญหาเรื่องความบาป 하나님하고 화목하고 평안하면 เมื่อปรองดองและอยู่ทางสันติกับพระเจ้า 우리에게 복이 임해요. จะมีพรมาถึงเรา 최고 좋은 대학교 가면 행복하지요? ถ้าไปในมหาลัยที่ดีที่สุดจะมีความสุขใช่ไหมครับ 최고 좋은 집에 살면 행복하겠습니까? ถ้าอยู่ในบ้านที่ดีที่สุดจะมีความสุขใช่ไหมครับ 최고 이쁜 여자 만나면 행복합니까? ถ้าได้พบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดถึงจะมีความสุขใช่ไหม 멋진 ครับ 남자 만나면 행복합니까? หรือเจอกับผู้ชายที่หล่อที่สุดถึงจะมีความสุขใช่ไหมครับอันนี้มีนะ 그거 가짜예요. น่าเป็นของปลอมครับ 성경에 나만 장관 이야기가 나와요. ในพระคัมภีร์จะมีคนที่ชื่อว่าผู้บัญชาการนามา 여러분 나만 이제 그 잠깐 저도 갑자기 생각 안 날 때가 있어요. 성경에 보면 이제 열왕기하 5장에 보면 ถ้าดูใน2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 이 아람 나라가 그 이스라엘 나라보다 훨씬 큰 나라인데 5คือจริงๆแล้วประเทศซีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าอิสราเอลเนี่ยเยอะเลยครับ 그 나라의 군대 장관이고 แล้วผู้บัญชาการในประเทศนั้น 큰 용사고 เป็นวีรบุรุษ 그 나라를 구원한 아주 훌륭한 장관이에요. เป็นผู้บัญชาการที่ยิ่งใหญ่ครับที่ได้ช่วยประเทศนั้นไว้ครับ 왕도 야 우리나라에 나만 없으면 안 돼. แล้วพระราชาเองครับยังรู้สึกว่าท่านในประเทศเราไม่มีเธอไม่ได้ 나만이 없었더라면 우리나라가 이렇게 잘 살 수가 없었어.
ถ้าไม่มีนามานคนนี้เนี่ยประเทศเราไม่เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้หรอก 그 나라에 나만 모르는 사람 없었고 ในประเทศนั้นไม่มีใครที่ไม่รู้จักนามาน 근데 나만에게 문둥병이 찾아왔어요. แต่มีโรคเรื้อนมาหานามาน 그걸 고치려고 온갖 것을 다 동원해 봤지만 แล้วลองทำทุกวิธีเพื่อจะรักษา 병이 안 고쳐지는 거예요. แต่โรคไม่หาย 이제 문둥병이 이제 드러나면 เมื่อโรคเรื้อนปรากฏ 왕이라도 이제 격리를 해야 돼요. คือต่อให้เป็นพระราชาก็ต้องแยก 그 อยู่ต่างหาก 문둥병 하나 때문에 나만뿐만 아니라 เพราะโรคเรื้อนนั้นไม่ใช่เพราะแค่นามาน 그 คนเดียว 가정이 다 불행해져요. จะทำให้ทั้งครอบครัวไม่มีความสุขเลยครับ 이게 인생입니다. นี่คือชีวิตครับ 사람들이 100가지 잘해도 ถึงต่อให้เราทำดี100 อย่าง 한 가지 때문에 불행해져요. แต่ไม่มีความสุขเพราะอย่างเดียวครับ 맞아 맞아요. ถูกหรือผิดครับบาสมิดา 시간이 많이 지나가 제가 다 할지는 모르겠는데 เวลาก็ผ่านไปเยอะแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดได้ทั้งหมดหรื 오늘 อเปล่า 저는 นะ 이제 ครับ 레이기를 읽었습니다. วันนี้ผมได้อ่านในเลวินิตินะครับ 이제 레이기하면 좀 어려운 말 같지만 เลวินิติดูเหมือนเป็นคำที่ยากนะครับ 이 레이란 뜻은 แต่เลวินิติมันหมายความว่า 연합이라는 뜻이 있어요. ว่าร่วมกันครับ 저 아까도 이제 연합이라는 건 이제 하나가 된다는 건데 ร่วมกันคือเมื่อกี้ได้อธิบายว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน 어떻게 하면 어떻게 하면 하나님과 우리가 하나가 되는 이야기를 이 레이기 성경을 통해서 자세하게 기록돼 있어요. ได้บันทึกไว้อย่างละเอียดโดยผ่านทางพระคัมภีร์เลวินิติว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าได้อย่างไร 정말 우리를 만드신 분, ผู้ที่ทรงสร้างเรา 그 하나님하고 우리가 하나가 되는 이야기를 레이기 성경을 통해서 자세하게 기록돼 있어요. เรากับพระเจ้านั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงโดยผ่านทางพระคัมภีร์เลวินิติได้อธิบายอย่างชัดเจนครับ 여러분 이제 우리 레이기를 잘 모르는데 เราจะไม่ค่อยรู้จักเลวินิติครับ 자, 왜 레이기라 그랬을까? ทำไมถึงพูดว่าเลวิ 왜 นิติ 레이라는 뜻이 연합일까? ทำไมเลวินิติถึงมีความหมาย 원래 ว่า 이제 ร่วมกัน 레이라는 것은 야곱에게 12 아들이 있는데 คือความจริงแล้วเลวีเนี่ยคือเป็นลูกของยาโคบมี 이 12 คน 레이는 이제 세 번째 아들이에요. เลวีเป็นลูกคนที่ 근데 이제 이 야곱에게 4명의 아내가 있었어요. 3และยาโคบเนี่ยมีภรรยา4 คนครับ 야곱이 이제 누구하고 결혼했냐면 และยาโคบแต่งงานกับใครครับ 이제 삼촌 라반의 딸하고 이제 결혼했는데 แต่งงานกับลูกของลุงครับ 큰 ที่ชื่อว่าลาบาน 이제 큰딸 이름이 레아고 ลูกสาวคนโตชื่อว่าเลอา 둘째 딸 이름이 이제 라헬이에요. และลูกสาวคนที่สองมีชื่อว่าลาเชล 이제 그 종들도 이제 야곱의 자식을 낳았는데 และคนใช้ของพวกเขาเองได้คลอดลูกของยาโคบด้วย 실제 이제 부인은 2 사람이에요. แต่ความจริงภรรยาคือ2 คนครับ 근데 이제 큰 딸이 레아고 แล้วก็จะมีลูกคนโต 둘째 딸이 라헬인데 และลูกสาวคนที่สองก็คือชื่อลาเฮล 뱃 속에서 태어났는데 และมีลูกเกิดจากท้อง 이 라헬은 이제 둘째 딸인데 ลาเชลเป็นลูกสาวคนที่สอง 아주 곱고 아리따웠어요. เป็นคนที่มีรูปร่างสวยงาม รูปร่างหน้าตาสวยงามมากครับ 남자들이 딱 봤을 때 첫눈에 반할 수밖에 없는 여자였어요. เป็นผู้หญิงที่เมื่อผู้ชายมองปุ๊บจะรักทันทีเลยครับ 여기 그런 여자들이 있습니까? ไม่รู้ว่าในนี้มีผู้หญิงแบบนี้หรือเปล่านะครับ 막 남자가 나를 첫눈에 근데 첫눈에 반할 뿐만 아니라 เมื่อมองปุ๊บตกหลุมรักทันที 14년 동안 이 라헬을 얻기 위해서 일도 했다니까. ไม่ใช่ตกหลุมรักอย่างเดียวครับ คือรักเป็นเวลา14 ปีอย่างเนี้ยครับรักมากเลยครับ 죽으라고 이 라헬을 아내로 얻기 위해서 ทำงานอย่างเดียวเพื่อจะได้รับลาเชลนี้มาครับ 야곱이 얼마나 라헬을 좋아했는지. คือยาโคบเนี่ยรักลาเชลมากขนาดไหนครับ 이 결혼하신 분들 그 남편이 막 여러분들을 좋아해가 14년 동안 막 따라다니다가 결혼한 사람 있습니까? ไม่รู้ว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีคนที่สามีชอบเรามานานมากเป็นเวลา14 ปีตามเรามา14 ปีมีไหมครับแล้วแต่งงาน 한번 손 들어보세요. มีใครมียกมือขึ้นหน่อยครับ 다행히 아무도 없네요. ครับโชคดีที่ไม่มีคนแบบนี้นะครับ 태국엔 그런 사람 없네요. ในประเทศไทยไม่มีคนแบบนี้หรอกครับ 근데 그 언니 레아가 있어요. แต่ว่าเรื่องนี้ครับ 너무 달라요.
กับพี่สาวเขาเนี่ยคือแตกต่างกัน 성경에 มากครับ 알력이 부족하다고 성경에 표현하고 있는데 ในพระคัมภีร์จะบอกว่าคือเขามีข้อบกพร่องครับ 뭐 이제 알력이랑 이제 눈이 나쁘다는 뜻도 있지만 คือจะบอกว่าสายตาเขาไม่ดี 여자로서 매력이 하나도 없어요. และอีกความหมายหนึ่งก็คือไม่มีเสน่ห์ของผู้หญิงครับ 그게 한 번 딱 보면 เมื่อมองไปครั้งหนึ่ง 다시 안 보고 싶은 얼굴 있죠. เป็นใบหน้าที่ไม่อยากจะมองอีกเป็นครั้งที่สอง 또 그런 사람 있습니까 여기? ในนี้ไม่รู้มีคนแบบนี้ไหมครับ 나는 그 정도는 아니다 그렇습니까? หรือว่าฉันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอะไรแบบอย่างนี้หรือเปล่าครับ 그 이제 아버지 라반이 레아를 봤을 때 แต่เมื่อตอนที่คือคุณพ่อครับได้มองเขาลาบานได้มองลูกสาว 큰딸 시집 보내는 건 포기했어요. ได้ยอมแพ้ในการส่งลูกสาวคนโตแต่งงาน 저런 여자를 누가 데려갈까? ผู้หญิงแบบนี้ใครจะพาไปแต่งงาน 근데 그 라헬은 진짜 막 야곱이 첫눈에 반해가지고 14년 만에 이제 아내를 이제 그 아내가 됐지요. แต่อย่างลาเชลเนี่ยยาโคบตกหลุมรักมองเขาจะตกหลุมรักทันทีเลยครับ 근데 ทำงาน 처음 14 ปีครับ 7년 만에 이제 그 7년만 일하면 라헬을 줄게 해서 แต่ก็บอกไปว่าถ้าทำงาน7 ปีแล้วจะให้ลาเชล 아내를 이제 얻었는데 แล้วก็ไปทำงานครับ 밤에 아버지가 살짝 라헬보다 แต่คือตอนกลางคืนครับไม่ได้พาลาเชลไปเข้าไปใน 야곱의 ห้อง 침상에 레아를 집어넣어 버렸어요. แต่ว่าได้ส่งเลอาเข้าไปในห้องของยาโคบครับ 밤에 얼굴 안 보이잖아, 그지요? ตอนกลางคืนก็จะมองไม่เห็นหน้ากันถูกไหมครับ 요래라도 시집 보내야 되겠다. พ่อมีจิตใจว่าต้องแต่งงานในช่วงเวลาแบบนี้แหละ 그리고 아버지가 진짜 불쌍히 여겨가지고 그렇게 해가지고 이제 야곱의 아내가 됐어요. คุณพ่อก็มีความสงสารเมตตามากครับทำให้เลอาได้แต่งงานแบบนี้ครับ 누군가가 진짜 은혜를 안 베풀면 안 되는 여자였어요. คือเลอาเป็นคนที่ถ้าไม่ให้พระพรเนี่ยพระคุณเนี่ยไม่ได้แต่งเด็ดขาดครับ 아이를 낳는 것도 การ 마찬가지였어요. มีลูกเองก็เหมือนกันครับ 진짜 하나님이 이 레아를 생각하셔서 พระเจ้าทรงนึกถึงเลอา 진짜 아이들도 너무 잘났게 하셨어요. แล้วก็ทำให้ลูกคลอดลูกเขาเนี่ยคลอดลูกได้ดีเก่งมากเลย 자, ครับ 이게 무슨 말이냐면 มันหมายความว่า 정말 레아는 부족하고 เลอาเป็นคนที่บกพร่อง 정말 누군가가 돌아보지 않으면 เป็นคนที่ถ้าไม่มีคนมาดูแล 정말 은혜를 입을 수 없는 사람이기 때문에 เป็นคนที่ไม่สามารถได้รับพระคุณ 진짜 하나님도 생각해 주시고 พระเจ้าเองก็เลยนึกถึงเขา 그죠 아버지도 생각해 주고 คุณพ่อเองก็นึกถึงเขา 그래 마지막에 이제 세 번째 아들을 낳으면서 แล้วตอนหลังตอนที่เขาคลอดลูกคนที่ 야, 하나님이 나와 연합하리로다. 3พระเจ้าจะทรงร่วมด้วยกันกับฉัน 너무 감사했어요. ขอบคุณมาก 나 진짜 시집도 못 갈 사람인데 จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่ไม่สามารถแต่งงานได้ 진짜 하나님이 나를 생각해 แต่ 주셨어요. พระเจ้าทรงได้ระลึกถึงฉัน 이제 내가 하나님과 연합할 거야. และฉันจะร่วมจิตใจกับพระเจ้า 자, 연합이 되려면 ถ้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 잘난 사람끼리 연합이 잘 안 돼요. คนเก่งจะร่วมกันไม่ค่อยได้ครับ 자, 잘난 사람 하나가 되기가 쉽습니까? คนเก่งและคนเก่งจะเป็นหนึ่งเดียวกันง่ายไหมครับอานิมิดา 여러분 이제 연합이 되려 그러면 การที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ 잘난 사람, 못난 사람이 하나가 잘 돼요. คนเก่งกับคนไม่เก่งจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน 자, ง่าย 아까 ครับ 우리 애 이야기했지만 เมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดถึงลูกของผม 그죠? 싸움을 잘하는 우리 큰애 있고 มีลูกชายคนโตที่สู้เก่ง 싸움을 못하는 이제 우리 둘째가 있죠. แล้วมีลูกคนรองที่สู้ไม่เก่ง 그러면 하나가 돼요. ถ้าอย่างนั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 자, 하나님과 우리가 하나가 되는 것도 การที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเองครับ 하나님은 모든 걸 할 수 있어요. พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกอย่างครับ 본래 인간은 아무것도 할 수 없는 인간인데 ความจริงมนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่ทำอะไรไม่ได้ 인간이 너무 잘나가지고 하나님과 하나가 안 되는 거예요. แต่มนุษย์เราดีมากเกินไปจนเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าไม่ได้ครับ 이 레이 뜻은 คำว่าเลวีนิติคำว่าเลวีก็คือ 진짜 결혼도 할 수 없고 มันหมายความว่าทั้งนั้นที่แต่งงานไม่ได้ 아이도 낳을 수 없는 이 레아니 และมีลูกไม่ได้เลอาคนนี้ 정말 아버지가 생각해 주시고 แต่คุณพ่อได้ทรงช่วยเขา 하나님이 생각해 주셔서 ทรงได้ระลึกถึงเขาพระเจ้าได้ระลึกถึงเขา 내 셋째 아들을 낳고 และได้คลอดลูกคนที่สาม 하나님이 나와 연합하리로다. พระเจ้าทรงจะเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน 맞습니까? ถูกไหมครับ
여러분 정말 우리가 하나님과 하나가 되는 거예요. คือการที่จิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าครับ 하여튼 뭐 이제 이거 다 못 끝내면 또 오해하면 되니까 ถ้าผมพูดไม่จบเดี๋ยวพูดต่อตอนบ่ายก็ไม่เป็นไรนะครับ 계속 오해 이어서 할 겁니다. เดี๋ยวจะพูดต่อตอนบ่ายเรื่อยๆนะครับ 저는 어릴 때부터 교회를 다녔어요. ผมไปโบสถ์ตั้งแต่เด็กครับ 솔직히 저는 이제 이 종교라는 것은 ความจริงก็สำหรับผมสิ่งที่เรียกว่าศาสนา 우리가 뭘 잘하고 เมื่อตอนที่เราดูเนี่ยรู้ 죄 안 ต้อง 짓고 ทำให้มันดีต้องไม่ 우리 ทำ 보고 บาป 잘하라 그러고 แล้วบอกให้เราต้องทำดี 저는 학교 개근상은 딱 한 번 타봤어요. ผมเนี่ยเคยได้รับรางวัลในโรงเรียนครั้ง 교회 หนึ่งครับ 출석상은 한 번도 안 빠졌어요. แล้วไม่เคยขาดการเรียนสักครั้งเลยครับ 초등학교 5학년 때 이제 관절염이 걸려 한 달 학교도 못 갔는데 관절염에 걸려서 한 달 학교를 못 갔는데 ครับตอนอยู่ป .5 เนี่ยคือมีเป็นอักเสบทางด้านกระดูกครับก็เลยไม่สามารถไปโรงเรียน 교회를 ได้ 열심히 갔어요. แล้วก็ไม่สามารถที่ไปโรงเรียนแล้วอยู่บ้านครับเป็นเวลา 자, ห 이 นึ่งเดือน 종교의 특징이 뭐냐면 แต่ลักษณะพิเศษของศาส 자꾸 นาก็คือ 안 되는 우리 보고 자꾸 잘하라 그래요. กับเราที่ทำไม่ค่อยได้ แต่ชอบให้เราบอกให้เราทำให้มันดี 내가 ครับ 이야기를 다 할 수 없지만 ผมไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดนะครับ 여러분 우리가 안 된다는 게 얼마나 좋은지 알아요? แต่การที่เราทำไม่ได้มันดีขนาดไหนรู้ไหมครับ 부족하다는 게 얼마나 좋은지 알아요? ที่เราบกพร่องมันดีขนาดไหนรู้ไหมครับ 연약한 게 얼마나 좋은지 ที่เรา 알아요? อ่อนแอมันดีขนาดไหนรู้ไหมครับ 내가 부족함 때문에 เพราะความบกพร่องของเรา เพราะความอ่อนแอของเรา 하나가 될 수 있다니까. สามารถเป็นหนึ่งเดียวได้ครับ 여러분 이 성경이 다른 게 뭐냐면 ที่พระคัมภีร์ได้บอกก็คือ 정말 성경은 우리는 아무것도 할 수 없는 인간이다. บอกว่ามนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่ทำอะไรไม่ 우리는 ได้ครับ 죄도 못 이긴다. เราเอาชนะความบาปก็ไม่ได้ 우리는 사람도 못 뛰어넘는다. เราจะก้าวข้ามมนุษย์ก็ไม่ได้ 우리는 형편없는 인간이다. เราเป็นมนุษย์ที่ไม่มีอะไรเลย 그 세상의 종교는 ศาสนาในโลก 자꾸 우리 보고 잘하라 그래요. ชอบบอกให้เราต้องทำให้มันดีครับ 안 되는데 잘하라 그래요. ทำไม่ได้แต่บอกให้ทำเรื่อยๆครับ 태국에도 불교가 그죠? 불교 믿는 사람 많잖아요. อย่างประเทศไทยเองก็มีคนที่เชื่อศาสนาพุทธเยอะใช่ไหมครับ 잘하라 그래요. 못하라 그래요. บอกให้เราทำให้มันดีหรือทำให้มันไม่ดีครับ 착하게 살아라 그래요. 죄 짓고 살아라 그래요. ให้ใช้ชีวิตเป็นคนดีหรือให้ทำบาปครับ 여러분 세상의 모든 사람이 사단에게 속고 있는 건 คือสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนถูกมารหลอกอยู่ก็คือ 부모님도 잘해라 그러고 พ่อแม่ก็บอกให้เราต้องทำให้มันดี 학교 가도 잘해라 그러고 ไปโรงเรียนก็บอกให้ทำให้มันดี 뭐든지 잘해라 그래. บอกให้ต้องทำให้มันดีทุกอย่างเลยครับ 그리고 저도 막 잘하려고 이제 교회도 안 빠지고 ผมเองก็เลยพยายามให้มันดีไม่ขาดโบสถ์เลยครับ 진짜 교회 열심히 했어요. แล้วก็ตั้งใจเรียนมากครับ 죄를 못 이기겠더라고. แต่เอาชนะความบาปไม่ได้ครับ 나 죄 안 지려고 했어요. ผมพยายามจะไม่ทำบาปแล้วครับ 안 되더라고. แต่มันทำไม่ได้ครับ 이제 나이가 드니까 더 그렇더라고. ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งทำไม่ได้ครับ 죄 안 이겨지더라고. บาปเอาชนะไม่ได้เลยครับ 이 교회 가가지고 하나님 이제 오늘 이렇게 죄 지었는데 ไปโบสถ์ทุกวันแล้วไปบอกกับพระเจ้าวันที่ทำบาปแบบนี้ 하나님 용서해주세요. พระเจ้าอภัยบาปด้วยเถอะ 다음 날 좀 잘할 줄 알았는데 วันถัดมาคิดว่าจะทำได้ครับ 안 되더라고. แต่ทำไม่ได้ครับ 막 미운 사람 만나거나 ไปเจอคนที่เราเกลียด 막 อีก 엄마는 생각도 일어나고 ไปเกิดความลามกขึ้นมาบ้าง 안 하려고 하는데 พยายามจะไม่ทำครับ 안 되더라고. แต่ทำไม่ได้ครับ 겉으로는 이야 저 사람 진짜 열심히 교회 다니네. ดูภายนอกเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ตั้งใจไปโบสถ์มากเลย 좋네. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณดีมาก 마음은 문드러졌어요. แต่ในใจเนี่ยเป็นเต็มไปด้วยโลกครับ 이제 이중적으로 사는 거예요. ใช้ชีวิตเป็นคนน่าซื่อใจค 교회 น 가면 이런 양복 입고 인사 잘하고 เมื่อเข้าโบสถ์ใส่ชุดสูททักทายอย่างดี 저 사람 진짜 좋네. อ๋อคนนี้เป็นคนดีมากเลย 여러분 대부분 사람들 이중적으로 살아요. คนส่วนมากจะใช้ชีวิตน่าซื่อใจคดแบบนี้ครับ 마음하고 그하고 다르잖아요. ใจกับข้างนอกแตกต่างกันครับ 제가 그게 너무 싫더라고요. แล้วผมรู้สึกไม่ชอบสิ่งนี้มากเลยครับ 근데 교회 다니니까 부끄럽더라. รู้สึกอายที่จะไปโบสถ์ครับ 차라리 교회 가지 말자. ไม่ไปโบสถ์ยังจะดีกว่าซะอีก 진짜 안 되는데. คือมันไม่ได้ครับ 나도 잘하고 싶은데. ผมเองก็อยากจะทำให้มันดีครับ 여러분 하나님 믿는 것은 종교가 아닙니다. การเชื่อพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาครับ 나보고 잘하라는 게 아니에요. ไม่ใช่บอกให้เราทำให้มันดีครับ 하나님만 잘하면 돼요. พระเจ้าทำให้ดีคนเดียวก็พอครับ 오늘 오전에 요거만 읽고 마치겠습니다. วันนี้ตอนเช้าจะพูดเท่านี้อย่างเดียวนะครับ 사도행전 17장 จะพูดในกระดานวิถีบทที่ 25절 17 บทที่ 25 นะครับ
17장 25절. บทที่ 17 ข้อที่ 25 นะครับ พระองค์มิจำต้องให้มือมนุษย์มาปฏิบัติดังว่ามีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจ และสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหาก 나는 이제 복음을 가진 사람을 만났어요. ผมได้เจอกับคนที่มีข่าวประเสริฐ 저도 성경을 많이 읽었어요. ผมเองก็อ่านพระคัมภีร์มาเยอะครับ 그분이 이 성경을 펴주는데 แต่เขาเปิดพระคัมภีร์ครับ 제가 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากเลยครับ 여기 성경에 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์ 이제 하나님에 대한 이야기인데 ได้พูดถึงเรื่องพระเจ้าครับ 이제 하나님 또 무엇이 부족한 것처럼 사람의 손으로 섬김을 받으시는 것이 아니다. ได้บอกว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องให้มือมนุษย์มาปฏิบัติ 자, 하나님 뭐가 부족해서 섬김을 받으시는 분이니까 พระเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ขาดก็เลยต้องให้มนุษย์เรามาปฏิบัติหรือเปล่า 만물을 창조하신 하나님인데 เป็นพระเจ้าที่ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง 만유의 주인이신데 เป็นเจ้าของสิ่งทั้งปวง 뭐가 부족해서 사람의 손으로 섬김을 받으려고 하냐? และจะมีข้อบกพร่องอะไรให้มนุษย์เราต้องมาปฏิบัติ 여러분 นะครับ 하나님은 우리를 섬김을 받으시는 분 아니에요. พระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ต้องให้เรามาปฏิบัติครับ 하나님은 우리 인간을 섬기러 오셨어요. แต่พระเจ้ามาเพื่อปฏิบัติมนุษย์เราครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 여러분 왜 절에 가가지고 막 불공을 드리고 막 100,000번 절하고 하잖아요. คือเราไปเข้าวัดบางทีเราไปไหว้แล้วก็บางทีเราก็กราบไป100 여러분 108 하나님은 ครั้ง 섬기시는 분 아니고 แต่พระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ต้องให้เราไปปฏิบัติ 섬김을 받으시는 분이 아니고 ไม่ใช่คนที่จะต้องรับการปฏิบัติครับ 우리를 섬기러 오셨어요. แต่มาเพื่อปฏิบัติเราครับ 자, 그 다음에 보면 ถ้าดูในข้อถัดมา 만민에게 생명과 호흡과 만물을 친히 주시는 자다. ในข้อนี้นะครับ ตอนท้ายก็ได้บอกว่า 아니 그 다음 절 말고 그 25절. ในข้อที่ 25 นะครับไม่ได้ทรงสถิตใน 자, 25절. 예. ปูชนียสถาน 만민에게라는 것은 ที่จะไปสู่มนุษย์ 모든 사람들에게 กับคนทั้งปวง 생명도 주시고 ได้ให้ทั้งชีวิต 호흡도 주시고 ได้ให้ทั้งลมหายใจ 이 세상의 만물을 친히 주시는 자다. เป็นผู้ที่ประทานสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหาก 여러분 하나님은 우리에게 주시는 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ประทานกับเราครับ 하나님은 주시는 분이고 พระเจ้าเป็นผู้ประทาน 우리 인간은 받아야 돼요. แต่เมื่อเราต้องรับครับ 하나님은 언제 가장 기뻐하냐면 พระเจ้าจะดีใจที่สุดเมื่อไหร่ครับ 하나님이 주시는 걸 그대로 받을 때 가장 기뻐하셔요. ตอนที่รับตรงๆกับพระเจ้าตอนที่พระเจ้าได้เรารับพระเจ้าตรงๆเข้ามาเนี่ยพระเจ้าจะดีใจที่สุดครับ 하나님이 우리에게 최고 선물을 주셨는데 พระเจ้าได้ของขวัญที่เยี่ยมยอดที่สุดกับเรา 예수님이에요. นั่นคือพระเยซูครับ 예수님을 여러분 그대로 받으면 เมื่อเรารับพระเยซูเข้ามาตรง 의인이 돼요. ๆจะเป็นคนชอบธรรมครับ 하나님과 하나가 돼요. จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าครับ 하나님은 우리에게 주시는 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ให้กับเราครับ 세상 종교 아니에요. ไม่ใช่ศาสนาบนโลกครับ 여러분 그대로 받기만 하면 เราแค่รับเข้ามาตรงๆครับ 정말 여러분 가장 행복한 사람이 돼요. และเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดครับ 시간 지나 여기까지만 하겠습니다. เวลาก็น่าจะจบเท่านี้นะครับมันมีแค่นี้นะครับ 오후에 만나시겠습니다. เราจะเจอกันช่วงบ่ายนะครับผม 제가 기도하고 마치겠습니다. เดี๋ยวผมจะอธิษฐานแล้วจบนะครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าบิดาครับ 참 우리를 이곳으로 불러주셔서 พระองค์ทรงเรียกเรามาที่นี่ 정말 하나님 말씀을 들을 수 있게 해주셔서 감사합니다. และทรงให้เราได้รับฟังพระคำของพระเจ้ารู้สึกขอบคุณมากเล 정말 ยครับ 우리는 하나님과 상관없는 사람인데 เราเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า 죄악 중에 출생한 사람인데 เป็นคนที่ได้เกิดในความบาป 정말 사단에게 끌려다녔었는데 แล้วก็ได้ถูกมารลากไป 정말 영원한 지옥에 갈 수밖에 없는 사람인데 และเป็นคนที่ได้แต่ไปนรกที่ชั่วนิรันดร์ 참 불행한 사람이었는데 มันหมายความเป็นคนที่โชคร้ายค 이 รับ 성경을 통해서 แต่โดยผ่านทางพระคัมภีร์นี้ 하나님의 마음을 만나게 하시고 พระองค์ทรงได้ให้พบกับจิตใจของพระเจ้า 가장 행복한 인생을 살게 하신 주님 앞에 감사합니다. และให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 계속되는 시간 속에 ในช่วงถัดๆมาเรื่ 하나님이 อย 함께 하시고 ๆขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย 특히 말씀을 들을 수 있도록 도와주시고 โดยเฉพาะจะให้ช่วยในการฟัง 참 พระคำ 하나님 안에서 우리가 행복한 삶을 살아갈 수 있도록 이끌어 주시기 되기를 바랍니다. และขอทรงโปรดจงนำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในพระเจ้าด้วยเถิดครับ 예수님 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 예, 마치겠습니다. ครับตัวเท่านี้นะครับ